Data Create from Sensor to Screen เป็นคอนเซปต์ที่จะพาผู้เข้าแข่งขันสร้างระบบอัจฉริยะเป็นสมาร์ทฟาร์มที่มีการนำ AI เข้ามาแอพพลายในระบบโดยเริ่มจากการรับข้อมูลเซ็นเซอร์เช่นอุณหภูมิความชื้นในอากาศและแสงซึ่งเป็นข้อมูลที่เราจำลองขึ้นมาโดยจะส่งข้อมูลผ่านระบบสมาร์ทฟาร์มด้วย MQTT ข้อมูลทั้งหมดจะถูกวิเคราะห์แบบเรียลไทม์และแสดงผลบนแดชบอร์ดที่สามารถเข้าใจได้ง่ายพร้อมระบบแจ้งเตือนสถานะ Normal Alert Alarm จากนั้นนำ Data และ AI มาช่วยประเมินสภาพแวดล้อมและให้ระบบสามารถ predict และปรับการตัดสินใจได้ตามเงื่อนไข